ก็สวัสดีครับทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคืนนี้มีคนคุยอยู่กับผมคอปเตอร์นะครับและคนคุยของเราในครั้งแรกของรายการนี้ก็คือครูอ้อนั่นเองอ้าวคือใครนะครับ ครูอ้อ ก็ครูอ้อก็คือเป็นครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกชื่อโรงเรียนได้ไหมบอกได้ค่ะบอกเลยค่ะไม่เอาบอกเองไหมโรงเรียนโอเคก็สอนอยู่โรงเรียนสาธิตยานากาวะนะคะที่นครศรีธรรมราชได้9ปีกว่าๆและเก้ากำลังปีจะเข้าแล้วสู่ปีที่10ก่อนแต่หน้าว่าชีวิตนี้ก่อนหน้านี้เป็นสาวชาวกรุงที่โรงเรียน เพลินพัฒนาที่กรุงเทพค่ะก็คือทั้งชีวิตการเป็นครูก็คือ2ที่แม่อ้อคิดว่าแม่อ้อจะอยู่ที่โรงเรียนนี้ต่อยาวๆแบบนั้น ถามเหมือนเป็นเจ้าของโรงเรียนอะแล้วก็แบบมีความหวาดระแวงว่าคนนี้จะลาออกหรือเปล่าคือรู้ไหมว่าเวลาแบบว่าสมมุติว่าสิ้นปีแล้วมีการพูดคุยกันกับผู้บริหารแล้วผู้บริหารถามคำถามเนี้ยจะคิดได้2อย่างนะเขากลัวเราออกกับเขาอยากให้เราออกแล้วแหละแต่เขาไม่อยากบอกตรงๆดังนั้นเราต้องไปพิจารณาผลงานเราในรอบปีด้วยความยุติธรรมไม่ใช่ด้วยสายตาอันเข้าข้างตัวเองว่าเอ้ยคำถามนี้เขาน่าจะมาแนว1หรือแนว2อะไรอย่างเงี้ย อาๆๆแล้วตัวแม่อ้อเองอะคิดว่ายังไงบ้างแบบว่ามีแผนจะย้ายจะไม่อยู่นี่ยาวๆยังไม่มีหรือว่ามีในระยะอันใกล้อะยังไม่มีเมื่อก่อนชอบคิดไปว่าแบบเฮ้ยจะคอนโทรลได้แบบอะไรเงี้ยพอเริ่มแก่กลับกลายเป็นว่าเราอย่าคิดยาวมากเพราะว่าความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนี่อยู่ยังไงซึ่งมันเป็นความจริงไงบางครั้งเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยเราแน่นอนแล้วกับสิ่งนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นที่ทำให้เอมันไม่แน่นอนอได้ๆๆเอใช่อๆๆแล้วเป็นไงครับช่วงนี้เหนื่อยว้าวุ่นเหนื่อยเลยว้าวุ่นเพราะอะไรคมากเลยรับเพราะอะไรเพราะว่าก็คือเดือนกันยามันก็เป็นช่วงปลายภาคเรียนของนักเรียนระดับประถมมัธยมของไทยในปกติเนาะทีนี้ก็ไม่ใช่ว่าเดือนสุดท้ายเดือนปลายภาคแล้วมันจะว้าวุ่นเฉพาะนักเรียนนะจริงๆคุณครูว้าวุ่นมากอันนี้แชร์ในมุมที่แบบเป็นครูแบบสายทางเลือกนะโรงเรียนแบบแนวทางเลือกนะก็จะทรงว้าวุ่นนิดหนึ่งไม่รู้ว่าแบบสายทั่วไปอะนะแบบจัดการเรียนการสอนในแนวทั่วๆไปเขาว้าวุ่นกันไหมเพราะว่าพอเราทำงานแบบสไตล์เหมือนกับโคชชิ่งให้กับนักเรียนด้วยอะอืมมันก็คงจะคล้ายๆกับโคชกีฬาแหละพอนักกีฬาจะลงสนามอะลองนึกถึงแบบว่าแบบเหลืออีกแบบ5เดือนสุดท้ายกำลังจะแข่งซีเกมกำลังจะแข่งโอลิมปิกอะคือคิดว่าโคชก็คงว้าวุ่นทีเนี้ยก็คือพอการศึกษาในแนวที่เราทำอยู่เป็น active learning เป็นแบบนักเรียนค่อนข้างจะได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติแล้วก็แบบทำชิ้นงานทำอะไรอย่างเงี้ยพอมันขมวดเกลียวขึ้นมาใกล้ๆช่วงที่แบบผลงานต้องออกแล้วมันเป็นการประเมินผ่านการปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยในฐานะโคชอะก็จะว้าวุ่นเหมือนกันเพราะว่านักเรียนว้าวุ่นแล้วเราก็จะต้องตั้งรับให้ได้ในการว้าวุ่นของนักเรียนเดี๋ยวพี่ครอบเคยบอกว่าแบบเวลาไลฟ์แล้วให้แม่แชร์เนี่ยแม่ต้องทำยังไงอะนี่ก็คือถ้าใครดูอยู่ตอนนี้นะคะให้ทราบว่าอีฉันเนี่ยเป็นสตรีผู้โลเทคที่ลูกบอกว่าให้แม่แบบแชร์ไปที่อื่นใดเนี่ยแม่ต้องทำไงแม่ต้องไปกดตรงอะไรมันอ๋อไม่รู้เดี๋ยวยังไงอะแม่เอาไปที่มันมีอันสยูทูบ้มๆอะไรบางสิ่งหนึ่งที่มันเป็นลูกศรด้านขน่าจะวามือของน่าแม่อะงั้นแม่อ้อลองกดดูดิ คือถ้ามันหายไปมันเกิดอะไรขึ้นก็ระเบิดอะไรก็แล้วแต่นะส่วนตัวไป หายเลยครับว้าวซิตคอมมากคือแม่ว่าพยากรณ์ได้แบบว่าเป๊ะมันคือลูกศรออกที่ยูทูบมันขึ้นว่าออกจากห้องไปเลยแม่เดี๋ยวผมส่งลิงก์ที่เรากำลังไลฟ์อยู่นี้ให้ พอแม่ก๊อบอันนั้นน่ะที่แบบไปนี้ไปอะแล้วมันจะแบบมีมทำไมอะ นุษย์มาเคาะประตูอะ มนุษย์หรือเปล่าไม่เอาเช็คดีๆนะมนุษย์เนี่ยแหละได้ยินเสียงวิ่งหนีด้วยอะไม่เป็นไรค่อยโอ๊ยๆค่อยเดี๋ยวนะทำไมอะแป๊บหนึ่งนะจำเอเป็นแล้วแหละอๆลองเช็กดูคือเขายังเคาะไม่เลิกไม่ลาอะต้องเช็กดูก่อนว่าเป็นคนหรือเปล่า แล้วมีการเอาน้ำมาให้ทำไมก็ไม่ทราบมีคนแบบเหมือนมาจีบเราเขาคงรักเราแหละขอบคุณคนที่เอามาให้นะคะไม่รู้ใครว่ามันฟังดูน่ากลัวนะไม่เป็นไรแม่เป็นมิตรกับทุกสิ่งในโลกใบนี้ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ลืมเลยแล้วแม่อ้อแบบการเป็นครูนี่คือเราอยากเป็นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วคือมันเป็นความฝันความต้องการหรือว่าชีวิตจู่ๆแม่งเปลี่ยนแล้วกลายเป็นครูเสียงั้นไม่ใช่ทั้งคู่เอางี้ถ้าถามว่าตอนเด็กๆถามว่าเคยเล่นสอนหนังสือไหมเคยไปเอาถ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเขียนตามแบบฝาผนังซึ่งก็จะเป็นเหตุให้ทำให้โดนดุได้เอทำทีเป็นอว่าเราก็แบบสอนหนังสือสอนอะไรรู้ไหมสอนไก่สอนไก่หมายถึงว่านอกบ้าก็คือไก่นมีไก่ที่มันเดินอยู่อะไก่ที่เลี้ยงเอาไว้อะเป็นจินตนาการในวัยเด็กไงแล้วดีก็เล่นแบบมากแล้วมันตอนเด็กไงพะนกพะงกหัวเข้าใจด้วย ถูกมันตอบด้วย
อะไรของมันก็ว่าไปพาลูกมาเรียนด้วยอะนักเรียนเราดีมากพาลูกมาเรียนไม่ได้นักเรียนเรามีลูกในวัยเรียนก็คือใดๆนั่นคือจินตนาการก็เคยเล่นแต่ถามว่าแบบมันก็ไม่ได้ถึงขั้นปักใจขนาดนั้นเราก็แบบไปโรงเรียนเราก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีครูที่ใจดีและมีครูที่ดุมากแต่ว่าครูที่ดุมากนั่นน่ะเป็นครูที่แบบแม่ประทับใจนะเพราะว่าแบบเขาเป็นคนดุแต่เขาก็แบบเป็นคนใส่ใจนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบมันเข้ามาอยู่แต่ว่าเราไม่ได้รู้ตัวลึกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าแบบอุ๊ยเหมือนชมตัวเองว่าตัวเองเป็นคนขี้งวดแต่ใส่ใจนักเรียนก็คือเรานึกภาพของครู 2-3 ท่านนั้นที่เรารู้สึกว่าแบบยังอยู่ในความทรงจำเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แบบรู้สึกแบบโอ๊ยตายแล้วไอดอลขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ก็เคยอยากเป็นอุลตร้าแมนก็เคยเคยทันไหม Amazing ทันไหมมากไม่เคยรู้จักไหม รู้อุลตร้าแมนนี่อาจจะแบบสมัยใหม่ไปแม่มีไอ้แบบสีอะไอ้ขบวนการหลายๆสีอะ5สี6สีอะไรไม่รู้อะคือเป็นคนแบบชอบแบบเล่นอะไรที่มันแบบผาดโผนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปยืนแบบบนปากโอ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วกระโดดลงมาก็จะรู้สึกว่าแบบฉันโดดได้สูงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากเป็นนางงามด้วยพอเริ่มแบบรู้จักความสวยความงามก็ไปเอาผ้าผวยผ้าห่มมาทำเป็นชุดราตรีเพราะว่าเราเห็นเขาถ่ายทอดนางงามประกวดกันบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำทีแบบบกมือบ๊ายบายอะไรก็ฉันต้องได้มงอยู่แล้วแหละเพราะว่าฉันประกวดของฉันอยู่คนเดียวแต่ถามว่าแบบชอบชีวิตในโรงเรียนเป็นคนที่ชอบชีวิตในโรงเรียนเป็นเด็กที่ไม่เคยแบบมีอารมณ์ที่ว่าไม่อยากไปโรงเรียนอะไม่เคยเลยอะ ทำไมอ่ะ 1แหละก็รู้สึกว่ามันสนุกดี2อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแบบวินัยไงไม่ได้หมายถึงตัวเองมีวินัยนะแต่หมายถึงพ่อกับแม่มีวินัยอะคือเขาแบบเฮ้ยเราต้องไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่แบบไม่คอขาดบาดตายอะไรอย่างงี้ก็คือแบบต้องไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเคยไม่สบายหนักมากนะที่แบบว่าต้องฉีดยาทุกวันอะฉีดที่กล้ามเนื้อก้นอะแต่ไปโรงเรียนทุกวันน่ะแล้วเดินแบบเหมือนคนขาหักไปอะทีนี้แต่ว่าพอตอนมัธยมอะเริ่มมีบ้างที่ไม่อยากไปโรงเรียนเรียกว่าขี้เกียจตามวัยแล้วกันว่ามีวันที่แบบโอ้ my god ฉันแบบเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเราเป็นคนทำกิจกรรมด้วยไงเป็นนักเรียนแบบสายกิจกรรมคือมันก็เกิดจากการที่เราอะแฮปปี้กับการอยู่ในโรงเรียนมากเกินไปเรียนหนังสือตอนเย็นทำกิจกรรมเล่นกีฬาทำสภานักเรียนเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นนำเชียร์เป็นนักกีฬาอะไรแบบแล้วแต่อีเวนต์อะไรมาเลยค่ะอีฉันพร้อมมากเลยค่ะแล้วมันเหนื่อยไม่อยากไปโรงเรียนแต่แบบแค่เหนื่อยก็เลยรู้สึกว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ที่ตัวเองอยู่แล้วมีความสุขเลยคิดเอาว่างั้นตอนเวลาเราทำงานน่ะก็ถ้าเราได้อยู่ในโรงเรียนอีกเราก็น่าจะมีความสุขอีกลืมคิดไปว่าคนละสถานะกันเลยแต่ไม่ได้มีความคิดว่าการเป็นครูแล้วจะได้ปิดเทอมไม่เคยคิดอย่างนั้นเพราะมีหลายคนเคยบอกว่าแบบคิดว่าแบบปิดเทอมแล้วแบบเป็นครูแล้วจะได้ปิดเทอมเหมือนเด็กเพราะว่าแต่เขาต้องว่าทำอะไรต้องแบบเตรียมการสอนนี่ครับต้องเคลียร์คะแนนเดิมอาใช่ไหมขอ๋อองเทอมแบบเก่า หลังสอบด้วยคุยประชุมกันรีวิวที่ผ่านมาว่า1เทอมที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมาเราทำอะไรกันไปยังไงอะไรสักเซสบ้างอะไรไม่สักเซสเราจะมีโครงการอะไรใหม่ๆที่จะทำเพื่อพัฒนาโรงเรียนของเราการศึกษาของเราเด็กของเราอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นนอกจากเป็นครูแม่ก็ยังทำมีแหล่งรายได้อื่นด้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเฮ้ยแต่ก่อนหน้านี้แม่ก็ทำร้านใช่เคยทำร้านเพราะว่าชอบกินแต่แล้วก็ตอนเนี้ยโดนพิษโควิดไปแล้วก็หยุดทำไปแล้ว ตอนนี้มีธุรกิจอื่นไหมจะเรียกว่าธุรกิจไม่ได้แต่เรียกว่าแบบมี1อันที่ก็ไปทำอยู่ก็คือไปทำสวนปาล์มสมมุติวันเนี้ยต้องเลิกเป็นครูเลยอาชีพที่เอาใช้ว่าอยากก่อนดีกว่าไม่ต้องแบบว่าจำเป็นอยากจะทำอะอืม ถ้าไม่ใช่ครูอะอันนี้เคยคิดไหมเคยคิดว่ะหรือว่ายังเคยคือเป็นคนที่นิสัยเดิมอะเป็นคนที่แบบชอบวุ่นวายกับตัวหนังสืออยู่แล้วอะเป็นคนชอบอ่านหนังสือเคยคิดว่ามันมีอาชีพอะไรไหมที่อ่านหนังสือทั้งวี่ทั้งวันอะ นักอ่านหนังสือ ก็มีคนบอกว่าก็ไปรับพิสูจน์อักษรสิเราก็เวิ้นไงเพราะเราก็จะเผลอว่าแบบไปแก้อะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ใช่แค่คำผิดอะเข้าใจปะเพราะเราเป็นครูภาษาไทยเหมือนเวลานักเรียนส่งงานมาแล้วแบบพล็อตเรื่องมันแบบอ๋อมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยอ่มันจะติดนิาสัยก็คงยังอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับหนังสือการได้อ่านหนังสือการเขียนหนังสือหรือการที่ยังคงได้ให้ความรู้ถ่ายทอดความรู้อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆการเป็นอะไรอะเขาเรียกว่าแบบบางคนที่เขาทำรายการแบบสอนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นครูใช่ไหมแต่จริงๆแล้วก็อยู่ในสายของการให้องค์ความรู้หรือว่าแบบอะไรอย่างงี้อยู่แต่ถ้าไม่ใช่อาชีพอะบวชพี่เขาอาจจะเข้าใจได้เพราะว่าพี่เขาก็คุยกับก็รู้ว่าไทยเคแม่ประยคุยแล้วมาณไหนอะไร เราเคยคุยกันแล้ว แต่ลูกศิษย์คนอื่นอะคงจะแบบเงิบอะอืมเพราะว่าแกดุมากแล้วแกแบบแลดูแบบแกไม่น่าจะละกิเลสอะ ดูจะละโทสะไม่ได้ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะทำไมถึงบวชเหรอคือจริงๆอะเป็นคนที่ไทป์แบบไม่เคยเป็นคนพอดีอะเช่นกับการแต่งตัวของตัวเองอะเป็นคนไม่เคยแบบสนใจโลกภายนอกว่าคือบางทีอะเวลาแม่เห็นแบบมีเขาโพสต์อะไรบางสิ่งอย่างที่แบบพวกเพจอะไรต่างๆที่แบบยังจะมีไหมเนาะผู้หญิงที่
สามารถจะออกจากบ้านโดยไม่รองพื้นเขียนคิ้วอะไรประมาณเนี้ยก็คือเอาง่ายๆก็คือหน้าเปล่ามาเลยอะแบบอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็เดินมาเลยอะแล้วแม่ก็งงว่าไม่อะมันดูหายากขนาดนั้นเลยเหรอฉันน่ะเป็นสิ่งนั้นอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าคนอื่นจะมองยังไงนะเฮ้ยแบบคิ้วฉันคนมองมาคนมองคิ้วฉันหรือเปล่าคนมองหน้าฉันดำหรือเปล่าไม่เคยเลยไม่เคยไม่สนใจถ้าฉันวันนี้ฉันพอใจจะเป็นอย่างนี้ฉันเดินออกไปเลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบมีงานอะไรที่แบบอีเวนต์อะไรที่เขาแบบจะต้องแต่งตัวกันแบบฉันก็มาเต็มมากอะเห็นไหมจะไม่เป็นคนไม่อยู่ตรงกลาง ทีเนี้ยพอเราต้องอยู่ในสังคมอะลูกมันจะมีความเหมาะควรในกาลเทศะที่สังคมเขามี requirement กับเราอะเช่นคุณควรจะแต่งหน้าทาปากให้มันดูเจริญหูเจริญตาในการมาสอนนักเรียนนะงอกที่เต็มกระบาลของคุณนั้นมันจะทำให้คุณดูเสียบุคลิกภาพนะคุณควรจะไปย้อมผมไหม อะไรอย่างเงี้ยคุณควรจะใส่เสื้อผ้าที่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีสูทไหมหรือต้องเป็นเชิ้ตคือมันมี requirement ของความเป็นสังคมอะลูกซึ่งเราเข้าใจได้แต่เราอึดอัดอยู่ประมาณหนึ่งที่เราต้องตื่นขึ้นมาอย่างมีวินัยในการบอกตัวเองว่าเดินไปทาครีมลงรองพื้นแล้วก็นั่งแต่งหน้าตัวเองไปอะทำงานศิลปะบนหน้าตัวเองอะทั้งที่แบบบางทีแบบบางวันอะเราแบบไม่ได้จะมีอารมณ์ระบายสีบนหน้านะนี่คือที่มาของอันที่หนึ่งก็คือทำไมมนุษย์เราต้องวุ่นวายกับการแต่งตัวขนาดนี้วะมาเรื่องอาหารอีกมันมีช่วงที่แบบเครียดกับการคิดไม่ออกว่าจะกินอะไร คิดไม่ออกเลยว่าจะกินอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าสมมุติว่าต้องไปแบบต้องไปสนทนากับคนอื่นแล้วคนอื่นถามกินอะไรอะนั่นไงชีวิตยากแล้วซึ่งตัวเองอะเป็นคนที่แบบไม่ชอบเวลาคนอื่นอะตอบว่าอะไรก็ได้อะแล้วตัวเองก็เลยไม่อยากจะตอบคำว่าอะไรก็ได้กับคนอื่นไปอะเพราะว่าเวลาคนอื่นตอบกับเราว่าอะไรก็ได้ของเขาอะแล้วพอเราเสนออะโดยมากเขาจะบอกว่าไม่ชแต่อบไม่อยากกินอะทีเนี้ยเราก็กลัวว่าคนอื่นอะจะคิดแบบเราไงเหมือนกันว่าไอ้คำว่าอะไรก็ได้ของเราอะเดี๋ยวเขาจะหาว่าแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็ไม่เอาอีกหรือเปล่าวะแต่ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวพออยู่คนเดียวทีนี้บางวันก็เลยโมโหตัวเองว่าคิดไม่ออกใช่ไหมก็อยากกินถ้าคิดไม่ออก ซึ่งบางทีมันก็ดีแต่ว่าพอเราอายุเยอะอะบางทีการที่เราแบบพอไม่กินเลยอะมันก็เป็นส่งผลเสียกับสุขภาพอะไรอย่างงี้อีกไงก็เลยยังมีความรู้สึกว่าตัวเองยังต้องมีหน้าที่กินอยู่เพราะว่าร่างกายมันยังต้องมีชีวิตต่อไปอันนี้แมตช์ที่2เมื่อ2แมตช์นี้มันมารวมกันในวันเดียวกันมันมีอยู่วันหนึ่งยืนอยู่หน้ากระจกแล้วก็แบบมองแล้วก็แบบฉันรู้แล้วมันมีสถานภาพหนึ่งที่มันไม่ต้องคิดเรื่องว่าแต่งตัวอะไรแล้วมันไม่ต้องคิดว่ากินอะไรบวชไงเพราะมันมียูนิฟอร์มนั้นยูนิฟอร์มเดียว แล้วก็อาหารก็มีให้แบบไม่ต้องเลือกเองใช่ก็ใครมีอะไรให้มาก็กินเข้าไปให้มันมีชีวิตอยู่ได้ก็จบไปมันแล้วดีไงมีแพลนไหมครับแบบว่าตั้งไว้เลยว่าในอนาคตวันนี้เดือนนี้ปีนี้จะบวชจริงๆแล้วนะแม่ว่ามีคิดไหมคิดว่าเมื่อสะสางภาระอะไรบางอย่างเรียบร้อยซึ่งอันเนี้ยแหละเป็นตัวกดดันให้เรามีความรู้สึกว่าเราต้องแบบกระเฮี้ยนกระหือรือในการทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแบบสะสางภาระนั้นให้เสร็จสิ้นได้โดยไม่เป็นภาระกับใครต่อแล้วเมื่อตรงนั้นจบลงวันนั้นจะเป็นวันที่อาจจะมีความรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะไปอยู่ในสถานภาพแบบที่เพื่อความสงบนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือแม่มองว่าแบบถ้าตัดสินใจว่าจะบวชมันมี2ทางไงคือบวชแล้วดันไม่กลับมาแล้วถ้าเรายังไม่เคลียร์ภาระแล้วเราต้องไปยื้ออยู่กับใจของเราอีกไงมันก็จะแบบไม่โอเคเพราะฉะนั้นคือถ้าเคลียร์ให้เสร็จก่อนน่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือบางทีบางคนก็อาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยมันผัดวันประกันพรุ่งไหมเข้าไปลองก่อนไหมอะไรเงี้ยตอนเนี้ยยังไม่ไปเต็ม100%ในฐานะของผู้จะมุ่งไปเขาเรียกว่าสมณเพศแล้วกันเนาะแต่ว่าเราก็สามารถจะใช้วิธีคิดมาจัดการกับสภาวะใจและสภาวะที่เราอยู่ร่วมกับคนอื่นที่ยังคงต้องดำรงความเป็นฆราวาสอยู่วันหนึ่งที่เราไปอันนู้นมันก็ง่ายและในการที่จะปฏิบัติตนอะไรอย่างเงี้ย แม่ว่าคิดว่าค่านิยมของผู้หญิงที่แบบต้องแต่งหน้ามันโอเคปะแบบว่าแม่รู้สึกโอเคกับมันไหมหรือว่ารู้สึกมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เลยแม่ว่าฝั่งไหนมากกว่าถ้าสำหรับตัวเองฉันก็ว่ามันก็ไม่ต้องแต่งก็ได้ แล้วถ้าแบบว่าคิดแทนผู้หญิงทุกคนเลยอะแม่ว่าอยากให้มันฝั่งไหน พี่ก๊อฟกำลังบังคับแม่ให้ตัดสินใจในฐานะผู้หญิงคนห ไม่ นึ่ง คำถามก็จะตอบยากตาเลยคลรับอยแล้วเนี่ยตาลอยแล้วเนี่ยไม่แต่เรามีเหตุผลอยากให้คนอื่นคิดแบบไหนเหรออุ๊ยถ้าพูดตามความจริงก็คือเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปอยากให้คนอื่นเขาแบบชอบแบบไหนหรอกแต่ถ้าฉันต้องตอบโจทย์เธอไงอยากจะบอกเขาว่าชอบแบบใดให้ทำค่ะถ้าคุณทำแล้วไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นและไม่ส่งผลกระทบให้ตัวเองเดือดร้อนในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเกิดขึ้นในขณะปัจจุบันหรือที่มันจะตามมาในอนาคตแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกไม่ใช่จะบอกผู้หญิงนะจริงๆใน
อันนี้คือบอกนักเรียนอยู่บ่อยด้วยอยากให้ทุกคนภูมิใจที่เป็นตัวเองอะเพราะว่าแม่ว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นนะใช้คำว่าส่วนหนึ่งนะดอกจันนะทุกคนบางคนอาจจะยังรู้สึกว่าแบบมันขาดความมั่นใจหรือขาดความพลาวในแบบในความเป็นเราแบบเรียวๆเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็คิดอย่างนั้นอะไรเงี้ยเช่นอาจจะรู้สึกว่าแบบที่ตรงนี้มันมีด่างมีดวงมีฝ้าขึ้นแล้วอะไรเงี้ยมันหน้ามันไม่สม่ำเสมอก็เลยแบบต้องรองพื้นไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องเกลี่ยให้มันมีแต่ใดๆมันก็มาจากค่านิยมที่มาจัดเราไงว่าผิวหน้าเราทุกคนต้องสีเท่ากันเงี้ยพอใครมีความแบบมีจับมันก็จะไม่สวย คือเราปฏิเสธความเป็นธรรมชาติของตัวเราเองซะงั้น แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจในตัวเองอะเราอิ่มเต็มในตัวเองอะเราแบบคือมันไม่ใช่หลงตัวเองนะแต่หมายความว่าแบบเราโอเคแล้วอะกับตัวเองอะดังนั้นไม่ว่าเราจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า เรายังมีความสุขเท่ากันอะกับหน้าเราอะ ถ้ามองดูมันก็เหมือนว่าจากแต่ก่อนหมายถึงมนุษย์เลยนะฮะเราก็ไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนเท่าสมัยนี้ผมเห็นว่าเหมือนเราเริ่มสร้างมาตรฐานให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมกลายเป็นว่าในอนาคตบางทีเราอาจจะต้องทำให้ตัวเองอยากจะต้องสวยขึ้นมากกว่าตอนนี้ขึ้นเรื่อยๆเองทำให้เรามีเงื่อนไขในการที่จะมีความสุขมากขึ้นนะ แต่แม่เห็นต่างแม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าคนเดี๋ยวนี้ต้องการสวยมากกว่าคนเมื่อก่อน ทั่วโลกนี้ก็มีคำว่าสวยนิยามความสวยที่แตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อก่อนก็อาจจะมาตรฐานสวยสูงในแบบเมื่อก่อนก็ได้ไงลูกแต่ว่าวิวัฒนาการของมนุษยชาติมันอาจจะทำได้แค่ไปเอาถ่านมาถูที่คิ้วแล้วก็ไปเจอซัมติงที่มันเป็นลูกอะไรที่มันแดงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันทาปากได้หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้มั้งเรามองย้อนไปในอดีตแล้วเราก็แบบว่าเขาก็ไม่เห็นจะวุ่นวายเว่นเวอร์อะไรขนาดนั้นในการที่จะมาทำให้ตัวเองสวยเขาก็แค่อย่างนั้นเขาก็สวยก็ตอนนั้นวิวัฒนาการมันคิดได้แค่นั้นหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ก็แบบเอาจริงฉันก็ตามไม่ทันหรอกอีเครื่องสำอางที่มันอยู่บนหน้าบางทีแบบเวลาฉันเข้าไปดูใน TikTok แล้วเขาแบบฉันเคยหยุดดูนะการที่เขาสอนแต่งหน้าแล้วเขาพูดถึงอะไรซัมติงอะไรไม่รู้สักสิ่งหนึ่งวันหนึ่งฉันเคยเดินไปถามนักเรียนที่เป็น LGBTQ อ่ะเขาดูรู้ดีกว่าฉันด้วยนะฉันไปถามลูกศิษย์ว่าคูชั่นน่ะมันคืออะไรลูก แล้วเขาก็แบบออกมาแบบคล้ายๆกับรองพื้นอะเป็นอันว่าตอนนี้เข้าใจแต่ถ้าถามว่าอธิบายอีกทีนึงก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันมีคนหายไปอะไปไหนอะอีฉันจะคุยไปก่อนพลางๆนะในท็อปิกที่เขาทิ้งค้างเอาไว้นั่นแหละว่าคนเราต้องการสวยมากกว่าสมัยก่อนหรือเปล่ามันก็มากตามสมัยของมันที่มันจะทำไปได้แหละเหมือนอย่างเอาง่ายๆเรื่องขาวนี้คือบางภูมิภาคของโลกเขาก็ไม่ได้ตัดสินความสวยความน่ามองที่ผิวที่มันมีความขาวอะไรอย่างนี้แต่มันก็จะมีค่านิยมเกี่ยวกับความสวยในรูปลักษณ์อีกแบบหนึ่งกลับมาแล้วใช่ไหมคอปเตอร์แม่ก็พูดไปพลางๆพูดกับคนเดียว อย่างตอนเนี้ยอย่างแม่สอนทวีปแอฟริกาอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะเห็นว่าบางเผ่าเนี่ยความรู้สึกว่าผู้หญิงเผ่านั้นของเขาสวยเนี่ยคือผู้หญิงที่ไม่อาบน้ำแล้วก็เอาโคลนมาทาตามตัวแล้วก็แบบมาทาไว้ที่ผมแล้วก็แบบจนเกลอะกรังแบบว่าแบบหนาอะไรเงี้ยนั่นก็คือสวยหรือบางเผ่าที่เขาจะใส่ไอเนี้ยจานที่ริมฝีปากอะแล้วก็ให้ริมฝีปากล่างมันยื่นออกมาอย่างเงี้ย ใครลองทำแบบนั้นในประเทศไทยดูดิ คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาความเชื่อแบบใดของสังคมนั้น แล้วแต่ละยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปมันก็จะเปลี่ยนไปอีก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะปีพศไหนมันมีมาตรฐานความสวยของมัน เราก็พอดีกับความสวยของในตอนนั้นก็เอามีเป็นว่าถ้าบางคนชาติหน้ามีจริง ถ้าชาติหน้ามีจริง แล้วไม่เอาเลือกเกิดได้เลือกเกิดได้ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่ว่าจะเลือกเป็นเพศอะไร แต่เอาความต้องการของตอนนี้เหรอไม่ได้รู้สึกรังเกียจการเป็นเพศหญิงนะเราก็รู้สึกว่าแบบโอเคกับที่เป็นอยู่แม้ว่าจะปวดประจำเดือนมากทุกเดือนมันเป็นสิทธิพิเศษของเพศชายอะที่ไม่มีอวัยวะสิ่งเนี้ยแต่ว่าสตรีดี หลายคนที่เขาไม่ปวดท้องประจำเดือนอะเขาก็โชคดีชีวิตไปอยากลองแล้วกันเอาตอนนี้ตัดสินไงคืออยากลองรู้ว่าแบบถ้าฉันไปอยู่สิ่งร่างผู้ชายอะไรเงี้ยฉันอยู่ในร่างผู้ชายฉันจะมาแนวไหนดีฉันจะเป็นผู้ชายแบบใดอะไรเงี้ยนะมันมีหลายอย่างที่มีความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อผู้หญิงมันไม่รองรับในการทำได้ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นข้ออ้างเพราะมีสตรีอีกหลายคนในโลกใบนี้ที่ไปทำหลายอย่างที่เป็นกิจกรรมที่ผู้ชายทำอะนะซึ่งตอนที่ฉันวัยรุ่นกว่านี้ฉันก็ทำหลายอย่างที่แบบก็เหมือนเพื่อนผู้ชายฉันทำอะนะ ถ้าสมมติแบบเลือกเกิดได้ว่าเกิดปีนี้พศนี้คศนี้หรือว่าจะเกิดตอนไหนยุคไหนก็ตามอะแม่อ้ออยากเลือกเกิดยุคไหนที่สุด เคยอยากเกิดอยู่ประมาณ3ที่1คือเกิดตอนสมัยอยุธยาถ้าในประเทศไทยนะอยากเกิดตอนสมัยอยุธยารุ่งเรืองมากๆอ่านประวัติศาสตร์เยอะไงเลยมีความอยากรู้ว่ามันอลังการอย่างนั้นจริงเหรออีกที่หนึ่งที่อยากจะไปก็คืออียิปต์
คนละฝากโลกเลย แม่เป็นคนที่รักการอ่านหนังสือจากความไร้สาระเนี่ยแหละหนึ่งคือขี้เผือกอยากรู้เรื่องหนังสือชาวบ้านเขาคือหนังสือตัวเองอ่านแล้วก็จบไปแล้วคนต่างจังหวัดเราก็จะอยู่กันครอบครัวใหญ่เนาะก็จะมีพี่ๆหลายรุ่นหลายอายุก็จะมีหนังสือเรียนของเขาสมมุติว่าแม่อยู่ป .3 อย่างเงี้ยแม่จะเริ่มเหลือบแล้วนี่หนังสือของพี่ป .5 แล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็ลามไปอ่านนิยายแล้วก็ลามไปอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยก่อนแล้วพอมันเขียนเกี่ยวกับแบบที่ใดในโลกสักสิ่งหนึ่งก็เลยอ่านหนังสือเกี่ยวกับทะเลทรายบ่อยช่วงนั้นนางเอกไปแบบยุคอียิปต์โบราณอะไรอย่างเงี้ยไปเจอพระเอกหน้าตาดีหล่ออะไรอย่างงี้แบบแล้วพอเพ้อไปสักระยะหนึ่งก็เริ่มคิดตลกกับตัวเองว่าเฮ้ยแต่ถ้าฉันไปฉันอาจจะได้เป็นแค่นางทาสไปขนหินอยู่ได้อีกที่หนึ่งเนี่ยมันอยากไปน่าจะตอนนี้อยากไปอเมริกาใต้คือพอพูดถึงการไปเที่ยวหรือไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบมันไม่ได้เป็นความแมสของสังคมคนไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราไปสอนหนังสือนักเรียนแล้วแบบก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นทวีปที่น่าสนใจอยากไปตามAmazon นี่มันดูแบบน่าไปจะรอดไหมไปไม่กลับ อยากไม่ตื่นคุณไม่มี ดีเนาะผมไม่เคยคิดเลยว่าอยากจะอะไร แต่น่าจะไม่อยากผมน่าจะไม่อยากกลับไปอันทีเพราะมันน่ากลัวคือหลายคนชอบเขาเรียกว่าโรแมนติไทส์แบบว่ามองว่ามันสวยงาม แต่ว่าจริงๆมันก็มีความทุกข์ทรมานแล้วก็ความโหดร้ายในยุคสมัยที่ผ่านมาเหมือนกันมากกว่าสมัยนี้อีกใช่ไม่เคยคิด ใช่องค์ความรู้ในการที่จะเข้าใจอะไรบางอย่างมันอาจจะไม่เท่ากับเราไงถ้างั้นพูดถึงอนาคตแล้วกันไม่ว่าเคยแพลนถึงอนาคตตัวเองไหมแบบว่ามองตัวเองใน10 ปี5 ปีหรือมองฉากจบสุดท้ายของชีวิตตัวเองเคยไม่ว่าเคยมองไหมนอเคนยจินตนาตายท่าไหนการ เนี่ยเคยมีการคิดงี้ตลกมากเลยแบบมหาลัยแล้วกันตอนมหาลัยเวลาคนเรามีปัญหาเขาก็จะเครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยในร่วมรุ่นกันอย่างเงี้ยคือบางคนก็แบบเขาเคยเครียดถึงขั้นที่แบบมาคุยให้เราฟังว่าเขาอยากจะตัวเองความตลกของฉันทุกคนที่มันไม่สวยสงสารคนที่เขาอีกแล้วฉันเห็นแก่ทัศนียภาพของผู้อื่นเลยเธอแบบสมมุติว่าแบบสารพิษอย่างเงี้ยเขียวไงแต่มันมีน้ำลายฟูมปากดูไม่ดีสงสารคนมาเก็บไม่เอาวิธีนี้วิธีการใช้ของมีคมสยองกว่ามันดูแบบภาพติดตายังไม่พูดถึงการลงมาจากที่สูงโหเลยเทะลำบากคนเก็บก็ดีนะเวลาเราเครียดมากๆแล้วพอเราคิดอย่างนั้นแล้วพอเราไปคิดแบบนี้ปุ๊บเราก็มาขำแทนมีคนเคยถามเหมือนกันบอกว่าถ้ามันชัวร์มากเลย1,000,000%เลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราทุกคนจะต้องตุยเย่แล้วฉันจะแต่งตัวให้ดูดีสมมุติว่าฉันต้องแบบกลายเป็นซากวัตถุโบราณในอีกแบบ 1,000 ปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ให้มนุษย์ต่างดาวมาเจออย่างเงี้ย เวลาเขามาพบฉันจะต้องแบบสะท้อนว่าสาวนี้คือคนไทยอะไรอย่างนี้เป็นแบบแหล่งอ้างอิงไงเพื่อประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องเพื่อนก็จะแบบเรียกแบบคำๆแล้วเพื่อนบอกว่ามึงจะห่มสบายตายเหรอใช่ฉันจะแต่งเต็มแต่ถ้าคิดว่านอนตายท่าไหนอยากจะนอนตายท่าเรียบร้อยแล้วก็ไม่สร้างภาระให้ลูกหลานแบบอยู่ไปแล้วก็แบบแกก็แบบกินข้าวแกของแกไปได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้แบบไม่ต้องมีช็อตที่แบบนอนอยู่ลูกหลานต้องป้อนหลายวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆแบบเหมือนคอมพิวเตอร์แบตหมดสักอาจจะแบบสัก3-4 วันที่แบบแกอาจจะแบบช่วงที่แบตมันริบๆนะแกก็อาจจะไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาแบบอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยแค่นั้นแล้วก็แบบนอนนิ่งๆไปแล้วก็บ๊ายบายอะไรอย่างนี้อยากเป็นอย่างนั้นสมมติตายไปแล้วอยากให้มีคนจัดงานศพให้ไหมหรือไม่อยากให้จัดวุ่นวายแต่ทุกคนแม่เอาเผื่อญาติฉันมาอีกคือฉันไม่ได้หมายความว่าแบบการที่ฉันต้องไปจัดงานให้ใครแล้วฉันรำคาญวุ่นวายนะไม่ใช่นะฉันกลัวทัวร์ลงโดยเฉพาะตัวญาติเกิดเจอไปแล้วญาติฉันมีคนหนึ่งมาฟังเกิดไปฟ้องแม่ฉันงานแม่เลยไม่ใช่นะแต่ของฉันเองฉันมีความรู้สึกว่าเอ็นดูฉันเอ็นดูคนอื่นฉันชอบมากเลยที่เขาแบบเอาไปทำปุ๋ยคือมันอาจจะฟังดูแบบมันฟังดูแบบเหมือนแบบหมาน้อยตายแล้วไปฝังใต้โคนมะพร้าวอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นคือมันก็จะมีตอนนี้มันมีนวัตกรรมนี้เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมใช่ที่มันจะแบบหรือไม่ก็แบบถ้ายังใช้การได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือส่งไปเป็นอาจารย์ใหญ่ให้เขาศึกษาเรียนรู้แม่เอาจริงๆนะแม่บริจาคอวัยวะแล้วรู้ไหมว่าตอนนั้นคือเข้าใจผิดด้วยไม่รู้ว่ามันมีแยกแบบ2อย่างพอเราตุยใช่ไหมเขาก็จะมาดูว่าอะไรของเราที่มันยังใช้การสำหรับเพื่อนมนุษย์คนอื่นได้ก็จะเอาสิ่งนั้นไปใช้ให้กับเพื่อนมนุษย์ที่เข้ากันได้กับบริจาคร่างกายซึ่งก็คือทั้งตัวเนี้ยไปเป็นอาจารย์ใหญ่นอนไปเด็กนักศึกษาแพทย์มาผ่าเพื่อศึกษาเรียนรู้เพื่อแบบอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาองค์ความรู้นี้ไปเป็นหมอต่อไปเห็นไหมมันจะแยกกันไม่รู้ว่ามันมีแยกกันผมก็ไม่รู้มาก่อนเลย ก็ไปเขียนเสร็จสับแล้วก็ได้ใบการ์ดนั้นมาเห็นในการ์ดนั้นเขียนว่าบริจาคอวัยวะแล้วก็ติ๊กมาเป็นส่วนๆก็เลยไปถามเขาว่าทำไมมันต้องติ๊กเป็นส่วนๆนะคะให้ไปทั้งหมดแล้วนี่ตอนนั้นยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่จุฬาไงเลยไปสภากาชาดพอข้ออธิบายมาเสร็จปุ๊บในใจพูดว่า
โง่แล้ววานิดา แต่ต้องคีปลุกเราทำทีเป็นว่าอ๋ออ๋ออ๋อค่ะก็เดินออกมาเดินออกมาสัก2-3เมตรเดินกลับไปใหม่ที่เคาน์เตอร์แล้วไปก็เลยไปถามกับเขาว่าแล้วถ้าประสงค์จะบริจาคเป็นร่างกายอีกได้ไหมคะไม่ได้ค่ะอ้าวก็เลยถามเขาว่าทำไมอะคะเขาบอกว่าก็ถ้าเอาบางส่วนไปใช้แล้วร่างกายเราอะจะมีอวัยวะไม่ครบแล้วเวลาน้องน้อยนักศึกษาแพทย์มาศึกษาก็จะได้แบบไม่ครบส่วนของความเป็นมนุษย์อะแต่ว่าในตอนนี้ถ้าแม่เข้าใจไม่ผิดนะที่เข้าไปหาข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็คือสามารถที่จะบริจาคเป็นร่างกายทั้งร่างกายเลยด้วยได้ซึ่งเมื่อเราตุยไปแล้วเนี่ยทางนู้นเขาจะพิจารณาและตัดสินใจเองว่าจะเอาเราไปใช้ในเวไหนนี่ไงได้ตอบไหมชอบนอกเรื่องอ่ะฉันนะ ดีครับมีดูมีเรื่องราวเยอะดี ก็คือนั่นแหละก็จากคำบอกที่ว่าแบบก็ไม่ได้อยากให้จัดอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าอยากจะจัดเผื่อพี่คอปอยากจัดให้แม่ไม่เอาใส่เสื้อดำได้ไหมใส่ สีอะไรก็ได้ ใส่อะไรสิแล้วกิจกรรมในงานนะฮะ เปิดเพลงสนุกสนานอะไรใดๆจะ น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้ อืม คลิปนี้ ผมจะเป็นหลักเก็บเอาไว้ ฐานทางประวัติศาสตร์ที่ดีเลย เวลาผมทำให้แล้วจะได้ไม่มีใครดราม่านะ แล้วพี่คอปแบบว่าแบบพี่คอปจะต้องมาบอกกับลูกๆหลานๆที่ใกล้ชิดกับแม่ใช่ไหมบอกว่าก็ใช่ที่ผมแล้ว ทำเนี่ยมันไม่ได้ผิดนะใช่ นี่ผนี่คือความมทำตามต้องการที่แม่ต้องการ100%เลย เลยคืออยากให้มันแบบเป็นความรู้สึกว่าระลึกถึงคนนี้ด้วยความรู้สึกที่แบบเป็นโมเมนต์ที่แบบเออมันโอดี เคแบบมันต้องแบบไม่ต้องแบบอยากให้แบบ memory เอาไว้แบบแบบยิ้มๆอะไรอย่างงี้ตอนนี้แม่ก็ยังมีแม่อยู่แต่ว่าพ่อเสียไปแล้ว ใช่ๆ นานเท่าไหร่นะ10 ปีเป็นเหตุผลหนึ่งในการมูฟตัวเองกลับสู่นครศรีธรรมราชคือเป็นคนที่อยู่นอกบ้านมาตั้งแต่เด็กก็คือบ้านอยู่ต่างอำเภอแล้วก็เข้ามาเรียนในตัวจังหวัดก็คืออยู่หอมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็มาเรียนที่เบญจมาศแล้วพอจบก็ไปเรียนที่กรุงเทพพอจบจากจุฬาก็ทำงานที่กรุงเทพช่วงเวลาตอนนั้นอะนะจนกระทั่งถึงปีพศสุดท้ายที่อยู่ที่กรุงเทพอะมีชีวิตเป็นคนกรุงเทพอะนานกว่าเป็นคนนครอีกเพราะว่าอยู่กรุงเทพ20 ปีแล้วอยู่นครอะ18 ปีแล้วเวลามันมีอะไรเกี่ยวกับครอบครัวของเราเนี่ยระยะทางมันมีผลเพราะเราไม่สามารถจะไปได้เลยทันทีในชั่วโมงนั้นแล้วบังเอิญว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเป็นคนป่วยกระเสอบกระแสะให้ดูแลเนิ่นนาเคนยเห็น แต่ทีเนี้ยพอช่วงที่แกใกล้จะเสียนะตอนนั้นน่ะแกก็แบบไม่ค่อยมีแรงแกก็แบบเริ่มลุกขึ้นไปเดินซนไม่ได้เหมือนกับที่ผ่านมาอะไรอย่างงี้ที่บ้านน่ะก็โทรมาบอกว่าแกดูแบบเป็นคนไม่มีแรงขึ้นมาในช่วงอาทิตย์เนี้ยคือเช้ามาก็ต้องแบบเหมือนเอากาแฟไปให้ที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเอาข้าวต้มไปให้แต่แกก็ยังลุกขึ้นนั่งแล้วก็รับประทานกินข้าวอะไรอย่างได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นน่ะเราคุยกันด้วยซ้ำไปว่าหรือว่าพ่อกำลังเดินทางเข้าสู่การที่เป็นคนที่อยู่กับที่แล้วลูกๆจะต้องดูแลยังคุยกันเลยว่าแบบเฮ้ยต้องถ้าดูแบบยาวๆกันอย่างงี้เนี่ยก็คือเราต้อง manage พวกเรากันให้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่เป็นคนที่อยู่ไกลสุดก็จะไม่ค่อยได้มีหุ้นส่วนในส่วนนั้นสักเท่าไรไงก็เลยคุยว่าเดี๋ยวปีใหม่ให้กลับปกติอะแม่จะกลับสงกรานต์เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่หยุดยาวด้วยก็ยังโทรอยู่ยังแซวอยู่ว่าแบบจะกินอะไรจากกรุงเทพไหมอะไรอย่างงี้คือแซวอะไรอย่างเงี้ยแกก็ยังแบบเหมือนพูดทำนองว่าแบบมันจะมีอะไรขายที่ต่างจากบ้านเรา ซึ่งแพลนก็คือวันศุกร์ถัดไปอะก็คือจะขับรถกลับนครศรีธรรมราชวันอังคารพ่อเสียมันแมตช์นิยายอะมันแมตช์นิยายเธอวันศุกร์ฉันกำลังจะกลับวันอังคารน่ะชิง say goodbye ไปแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของแม่ออมเลยนะใช่จริงๆไม่เคยมีแพลนจะลาออกจากโรงเรียนนั้นเลยนะเพราะเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะลงตัวและแฮปปีกับที่ทำงานมากๆคนในโรงเรียนนั้นก็ตกใจเฮ้อ แล้วเหตุการณ์นี้มันตกผลึกอะไรได้ไหมครับแม่อ้อสิ่งที่บอกว่าตกผลึกมาบ้างแล้วในส่วนหนึ่งก็คือถ้าอยากทำอะไรอะถ้ามันไม่ได้ติดอะไรที่แบบนี่ทำไม่ว่าจะทำให้ตัวเองทำให้คนอื่นเพราะบางทีมันแบบมันไม่รู้จริงๆอะเมื่อก่อนจะเป็นคนที่ติดแบบไม่โรแมนติกกับครอบครัวดังนั้นการที่แบบคิดถึงคือมันเป็นเรื่องง่ายๆอะแบบคิดถึงรักนะอะไรอย่างงี้กับคนที่เราใกล้ชิดอะมันฮาตรงนี้เว้ยแมตช์ที่รับโทรศัพท์อะตอนที่แบบมีคนพูดในสายโทรศัพท์ว่า พ่อเสียแล้วอะคือยืนอยู่หน้ากระจกแล้วกำลังทาปากจะไปทำงาน มันเลยเป็นจังหวะที่เราอะได้เห็นหน้าตัวเองชัดมากณวันที่เราได้ยินประโยคนั้นน่ะแล้วมันเหมือนแบบนิยายไม่เกินจริงอันเนี้ยโมเมนต์ตรงนั้นแหละที่มันอึนๆอวนๆอยู่อะมันพาเราตกผลึกไปด้วยในตัวก็ไปจัดการตัวเองอะโอเคแต่งตัวให้เสร็จโทรไปบอกที่โรงเรียนว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเอางานที่เอาขนกลับมาทำที่บ้านเอาไปไว้ให้ที่โรงเรียนแล้วก็ไปสั่งงานฝากงานน้องๆไปบอกเด็กๆว่าต้องทำตัวอย่างไรในช่วงที่ครูอ้อไม่อยู่แล้วนะเป็นช่วงสำคัญของหนูที่หนูต้องพรีเซนต์งานดังนั้นครูฝากกับคนนี้ไว้แล้วต่อไปให้ไปปรึกษาคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไปบอกหัวหน้าอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเอารถตัวเองไปเคลียร์ที่อู่เพื่อเช็กสภาพอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าขับทางไกลแล้วขับรถกลับนครศรีธรรมราชเลย
ความตายทำให้เราปล่อยวางนะ ก่อนหน้านี้มีเพื่อนที่เสีย มีเพื่อนสมัยมัธยมที่เสีย มีเพื่อนร่วมงานที่สนิทที่เสียไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันก็ขยับเข้ามาหาเรา มันไม่มีการอยู่กันยาวยืดจริง ๆ มันพร้อมไปจริง ๆ ตลอดเวลา ไม่ใครก็ใครจากใครก่อน สำหรับแม่อ้อว่าความตายมันคือจะจบจริง ๆ เลยหรือว่ามันมีการไปต่อ มันคงเหมือนหนังอวตารมั้ง มันจบอะแต่มันไม่จบอะไรอย่างเงี้ย ส่วนภาคต่อไปมันจะมาอีกนานแค่ไหนไม่รู้ มีนักเรียนเคยถามเหมือนกัน สอนพุทธศาสตร์เด็กอะแล้วนักเรียนก็จะถามว่าแบบเฮ้ยถ้าจำได้ว่าชาตินี้เป็นยังไงนะไปชาติหน้าก็ดีนะครูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถามเขาว่าเอางี้พรุ่งนี้ครูตายเลยนะพรุ่งนี้ฉันตายเลย แล้วฉันก็ไปนั่งรอจนสัมภเวอยู่ หรือไปตกนรกหมกมุ่นอยู่ในขุมไหนก็ไม่รู้ไปใช้กรรมตามที่ฉันเคยด่าพวกแกไว้อย่างเงี้ย ก็ผิดศีลไงตามความเชื่อว่าเราต้องไปตกนรกไงฉันเคยเถียงแม่ฉันก็ตกนรกไปเลยนะอย่างเงี้ยไปตกนรกอยู่สักพักใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยสมมติแล้วก็ไปอยู่บนสวรรค์อีกสักเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแม่สมมติแม่สอนห้องพี่คอปแล้วเกิดพี่คอปเป็นคนถามเงี้ย10 ปีข้างหน้าได้เวลาฉันเกิดพอดีเธอดันแต่งงานพอดีฉันไปเกิดเป็นอยู่ในท้องเมียเธออย่างงี้แล้วฉันก็ออกมาแล้วเสร็จปุ๊บฉันหันไปหาพ่อฉันแล้วคิดว่าไม่อาบน้ำอีกแล้วจะคือเป็นลูกอยู่น่าแม่กลัวบอกว่า นะนั่นไงเห็นไหมคราวนี้ยังไงจะอยู่กันยังไงจะต้องให้เขาไหว้ฉันหรือฉันต้องไหว้เขาหรืออะไรยังไงจริงเนาะครูอะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้เลยเดียวสมมติเอาแค่อยากแล้วกัน อยากให้มีหรือไม่มีในชีวิตข้างหน้า ก็ถ้าฉันมีเป้าหมายหนึ่งว่าฉันจะบวชฉันก็ไม่อยากมีสิเธอเฮ้ยพูดถึงอันนี้ฉันขำอันหนึ่งตอนจะจบปี 4ที่จุฬาด้วยความคณะครุศาสตร์ด้วยมั้งเขาก็เลยคิดว่าการเป็นครูควรจะมีธรรมะธรรมโมเพื่อกำกับใจเป็นคุณครูผู้เมตตาต่อศิษย์เขาก็เลยบังคับว่าหนึ่งในหลักสูตรของการที่จะได้จบได้รับปริญญานั้นคือคุณต้องไปปฏิบัติธรรมเขาก็ให้พวกเราไปปฏิบัติธรรมกัน7 วันทั้งหมดก็คือนั่งสมาธิเดินจงกรมทำตัวให้สงบเอาง่ายๆเขาห้ามพูดด้วยสิ่งที่มีปัญหากับชีวิตแม่มากที่สุดก็คือการให้ทำอะไรช้าๆและแม่เคยถามพระท่านด้วยว่าทำไมต้องทำช้าคะแล้วพระตอบว่าโยมจะได้มีสติ แล้วแต่หนูทำเร็วแบบมีสติได้ไหมคะพระท่านก็บอกว่างั้นคุณโยมก็ลองดูทีนี้เหมือนแบบ2 วันแล้วเขาเรียกกิจกรรมนี้ว่าสอบอารมณ์หรืออะไรประมาณเนี้ยนะถ้าแม่จำไม่ผิดไปนั่งคุยกับแม่ชีที่ท่านมาช่วยดูแลพวกเราอะไรเงี้ยนำพวกเราปฏิบัติประมาณว่า2 วันที่ผ่านมาเราหลังจากที่เราได้ทดลองทำแบบนี้ดูแล้วเราเป็นยังไงกับชีวิตอะไรยังไงจิตใจสงบขึ้นไหมเราเป็นยังไงอะไรอย่างงี้แม่ชีท่านก็แบบความสงบเนาะลูกเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำไว้ต่อไปเราก็จะได้นิพพานไงอะไรเงี้ยแล้วลูกเป็นไงบ้างเพื่อนนี่ฉันดันตอบไปอย่างจริงใจว่าไม่หนูไม่อยากนิพพาน แล้วร้องไห้แล้วแม่ชีก็แบบทั้งงงทั้งเครื่องเลยมั้งคือแม่ชีอุตส่าห์แบบแนะนำทางที่ดีแก่จิตวิญญาณอะไรประมาณนั้นร้องไห้แล้วก็บอกไม่หนูรับไม่ได้อย่าพยายามให้หนูนิพพาน ในใจแม่ตอนนั้นคือคิดแบบคำๆว่าแบบมึงไม่ต้องตกใจว่ามึงจะได้นิพพาน มึงยังยากไม่ต้องตกใจว่ามึงจะได้นิพพานตอนสภาพมึงตอนนี้ไม่น่าได้อะทีนี้ก็พอเลิกเข้านอนแล้วทำไมอะทำไมเธอต้องร้องไห้ขนาดนั้นนะฉันจินตนาการแล้วว่านิพพานอะแกหายไปเลยอะมันหายไปเลยอะแกหายไปเลยไม่ปรากฏอีกเลยนี่ฉันก็ไม่ได้เจอพ่อเจอแม่ฉันแล้วไม่ได้เจอพี่น้องฉันคิดเศถึงร้าเลย เขาฉันยังอยากเจอพวกเขาอยู่ฉันแบบนี่ไงแกแล้วแกไม่คิดถึงฉันเหรออะไรประมาณเนี้ยเห็นใจเขาก็เห็นใจเพื่อนนะแต่ว่าขำก็ขำนะก็คิดในใจว่าเฮ้ยมึงรู้ได้ไงว่ามึงจะได้เจอกูอีกชาติหน้ามาเล่าเรื่องนี้ได้ไง ทำไมถึงนิพพานใช่ไหมทำไมถึงอยากนิพพานนี่ไงไม่ต้องคิดอะไรมากเกิดมาเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงอีกก็ปวดท้องมีนอีกไง ผมเองถ้าเลือกได้ก็ไม่เลือกเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ทรมาน เป็นไงฮะใครคุยได้วันนี้ สาระเยอะเนี่ยเขามาฟังเรา2 คนเขาได้สาระอะไรในชีวิตของเราบ้างเนี่ยได้เยอะแยะเลย ได้ทั้งความบันเทิงแล้วก็ข้อคิดดี ได้ขำฉันน่ะสิ ๆ ใช่ เอาเป็นว่าแม่อ้อมีอะไรจะฝากคนดูไหมฮะ โรงเรียนก็ได้แต่ว่า เชิญชวนอย่างงี้ ก็มาก็ได้ถ้าอยากเจอครูที่เป็นอย่างฉันอันนี้คือบอกถึงผู้ปกครองใช่ไหมฮะ เฮ้ยถ้าเมื่อกี้พูดกับผู้ปกครองนี่คือไม่ได้เลยนะเหมือนเพื่อนผู้ปกครองต่อยยังไงไม่รู้ไม่ใช่นะคะท่านผู้ปกครองดิฉันเป็นคุณครูที่มีความใส่ใจต่อนักเรียนนะคะก็ถ้าลูกเด็กเล็กแดงที่ดูอยู่แล้วอยากจะรู้ว่าเฮ้ยควรจะไปอยู่โรงเรียนนี้ดีไหมหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่เฮ้ยจะมาอยู่โรงเรียนสาธิตยานากาวาถึงนครศรีธรรมราชดีไหมเฮ้ยครูคนนี้จะเป็นยังไงก็คุณมีช่องทางค่ะคุณก็ติดตามดูอีฉันในช่องของผู้ชายคนนี้ค่ะต่อไปค่ะทุกอย่างว่าถูกไหมล่ะถูกไหมล่ะถูกไหมล่ะ ถูกต้องครับคราวนี้เป๊ะมาก คุณต้องดูช่องนี้ทุกวีกแล้วคุณจะรู้ว่า
ครูคนนี้เป็นยังไง อื โอ ม เค เป็นนั้นว่าฝากทุกคนนะคะว่า ครับ ถ้าอยากรู้ว่าโรงเรียนสาธิตยานนาวาดีอย่างไร มีคุณครูเป็นอย่างไร ก็มาดูรายการนี้ หรือถ้าไม่อยากรู้ก็มาดูรายการนี้ได้นะคะ ไม่ต้องเกี่ยวกับโรงเรียนนั้นก็ได้ค่ะ อะ โอเค โแอค่เค นี้แหละครับ บ๊ายบายลูก สวัสดีค โอ รัยาสึ บ มินาไซ บ๊ายบาย